ถ้าถามว่าพื้นเพแมวเป็นสัตว์ยังไงถ้าเป็นแมวจรน่ะก็เป็นสัตว์ที่หวยหาโอกาสแมวจรเนี่ยเป็นปัญหาสาธารณสุขนะคนที่ต้องแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไม่มีงบประมาณในการทำแบบนี้เลยยิ่งกว่าการดูแลสภาวะจิตใจแมวคือการดูแลสภาวะจิตใจของตัวเองด้วยคนจะชอบบอกว่าเราหากินกับแมวนู่นนี่นั่นฉันทำความดีทำไมทุกคนต้องมาหาว่าฉันถ้าสวยให้ปิดเลยนะแมวพวกนี้ต้องไปอยู่บ้านอาสาสมัครอื่นๆซึ่งอาหารการกินไม่ได้ละการเลี้ยงแมวจรเราจะเห็นพื้นที่หัวใจเราขยายใหญ่โตมากสวัสดีค่ะพี่นัทประสบสินนะคะเป็นผู้ก่อตั้งแคสเตอร์บ้านพักพิงของแมวจรค่ะ